มึงแจ๊คไปกับพีฟเชิญเลยค่ะอะไรล่ะกากนะทำอะไรดีครับพี่ดูก่อนนะทำอะไรดีครับหัวใจเลยเอาอะไรล่ะกากนะพี่เต้เส้นเห็นซื้อไปชิมเห็นนะก็บอกอร่อยน้ำตาลนะเด็ก40ค่ะค่ะครึ่งหนึ่ง40แล้วจ้าเมื่อวานซื้อแบบ